นี้จะตัดผมสั้นให้ชมเป็นวิทยาทานความรู้นะครับเรามาดูก่อนตัดกันมาดูดีฟอร์ก่อนนะดูดีฟอร์ก่อนเดี๋ยวจะแปลงโชว์ต้องขอบคุณนะครับลูกค้าลูกค้าเป็นตัดผมดีเลยเนี่ยเป็นครูให้จะตัดผมเนี่ยตอนตัดนะแต่ผมอยากจบธรรมชาตินะครับลูกค้าชอบสบายไม่ชอบสระใดผมไม่ชอบใดผมไม่ชอบไปยุ่งอะไรกับผมถ้าตัดแล้วก็ใส่สระก็สะบัดไปทำงานได้เลยนะครับก็เลยจอมแบบผมแบบง่ายๆให้เดี๋ยววันนี้จะแนะนำวิธีการตัดผมแบบเรียบง่ายแต่ออกมาได้สวยเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะ